ทีนี้พอเข้ามาปุ๊บผมเซตไว้ให้ด้วยว่าให้มันติดแท็กเริ่มตั้งแต่เพศเลยเพศอะไรเพศชายเพศหญิงเพื่อที่จะเอาข้อมูลตัวนี้ไปใช้ต่อด้วยเวลาที่ทำโปรโมชั่นหรือว่าจะยิงบรอดแคสต์เป็นสมมติ Delivery Lineman ผมมีเซตกดเข้าไปแล้วเราก็จะรู้ด้วยว่าลูกค้ากดผ่านตรงเนี้ยสาขาไหนเยอะกว่าใช่ยิ่งเรา engage กับแชทบอทเยอะเท่าไหร่ลูกค้าก็จะถูกติดแท็กยิ่งลูกค้าถูกติดแท็กเยอะความละเอียดของข้อมูลก็จะเยอะใช่ในทางกลับกันการที่ลูกค้าเข้ามาในแชทบอทเข้ามาเยอะๆมันก็ทำให้เราเหมือนมีข้อมูลมากขึ้นแล้วมันทำให้บอทเก่งขึ้นสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ผมอยู่หน้าร้านเรือนเพชรสุกี้ครับเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักร้านเรือนเพชรสุกี้ดีเพราะว่าเปิดมากว่า50ปีวันนี้ผมจะพามาคุยกับโอ๊ตเขาเป็นทายาทรุ่นที่3ของเรือนเพชรสุกี้ความน่าสนใจของร้านนี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวอาหารแต่อยู่ที่โอ๊ตสามารถเอาระบบแชทบอทเข้ามาใช้กับร้านเรือนเพชรสุกี้จนแทบไม่ต้องมีแอดมินในการตอบลูกค้าเลยแล้วก็สามารถสร้างยอดขายจากออนไลน์ได้เป็นจำนวนมากวันนี้เราเลยจะพามาคุยกับโอ๊ตกันว่าเขาทำยังไงที่ทำให้ร้านเรือนเพชรสุกี้สามารถปรับตัวกับออนไลน์ได้และสร้างยอดขายจากแชทบอทได้ด้วยโอ๊ตถามโอ๊ตนิดนึงว่าโอ๊ตเข้ามาช่วยเรือนเพชรสุกี้มานานหรือยังอะประมาณ5 ปีบางทีทำงานที่การบินไทยก่อนทำปีหนึ่งโดนส่งไปเรียนภาษาแล้วก็ต่อปอโทแล้วมันมีช่วงที่ปิดเทอมเราก็กลับจากจีนใช่ไหมเราไม่มีอะไรทำก็เลยเข้ามาแตะบ้างนิดหน่อยแล้วพอแตะปุ๊บมันเริ่มใหญ่ขึ้นความรับผิดชอบมันเริ่มเยอะขึ้นเรียนจบก็เลยเข้ามาทำเต็มตัวเข้ามาแรกๆก็ดูเรื่องออนไลน์เลยนะเมื่อก่อนเราเป็นร้านธรรมดาระบบการบริการไม่ดีส่วนใหญ่จะโดนคอมเพลนค่อนข้างเยอะแล้วผมมองว่าถ้าสมมติว่าเราทำออนไลน์ไปตั้งแต่ตอนนั้นมันจะมีแต่ฟีดแบ็กด้านลบเข้ามาเยอะมากเราก็เลยเริ่มจะปรับปรุงเรื่องของระบบงานภายในก่อนเรื่องของการบริการอะไรที่เคยเป็นปัญหาที่ลูกค้าเคยคอมเพลนมาจากหลายๆช่องทางเราแก้ตรงนั้นพอแก้เสร็จเรียบร้อยเรามั่นใจละเราถึงจะเริ่มทำเพจ Facebook โห5 ปีที่แล้วก็ยังไม่มีเพจ Facebook ก่อนเหมือนเพิ่งจะเริ่มเป็นช่วงเริ่มเลยเราก็เลยค่อยๆเริ่มทำแล้วค่อยๆปั้นทีละนิดแต่ด้วยความที่เรือนเพชรสุกี้นี่เปิดมากี่ปีละ54พี่มันเริ่มต้นตั้งแต่ใช้ POS ก่อนเมื่อก่อนใช้บินเขียนคือเมื่อก่อนปัญหาของการที่ใช้บินจดมือคือจบ1 วันเขาต้องเอาบินมาเรียงกันเต็มโต๊ะเต็มพื้นเพื่อมาและจับคู่กันชนยอดเราไปดูว่ายอดตรงไหนหายไปไหมแต่พอเป็น POS ปุ๊บมันจะมีบินที่ปริ้นเข้าไปในครัวกับบินที่ลูกค้าเช็คบินเราจับมาประกบกันเมนูครบลูกค้าจ่ายเงินจบแล้วเราสามารถดูข้อมูลย้อนหลังพวกข้อมูลยอดขายรายวันแล้วเอาไปประเมินต่อถึงเรื่องของการจัดสต็อกแล้วก็การทำโปรโมชั่นประเด็นที่พี่มาชวนโอ๊ตคุยวันนี้ไม่ใช่เรื่องการใช้ POS หรือการบริการหรอกแต่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงเรือนเพชรสุกี้ในรอบสัก 3-4 ปีที่ผ่านมาครับที่เริ่มเข้ามาในตลาดออนไลน์แล้วเริ่มได้กลุ่มคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นเพราะต้องยอมรับว่าถ้าอยู่หน้าร้านเนี่ย Gen X Baby Boomer หมดเลยแต่ว่าวันนั้นพี่ไปเห็นโอ๊ตโพสต์ไปใน Facebook เรื่องทำแชทบอทพี่เห็นการพัฒนาการเรือนเพชรสุกี้อย่างเห็นได้ชัดแล้วก็เลยลองไปเล่นเองแล้วปรากฏว่าเฮ้ยทำออกมาได้โคตรดีเลยเลยวันนี้อยากให้โอ๊ตมาช่วยแชร์วิธีคิดหน่อยว่ามันเริ่มต้นมาได้ยังไงเราเจอปัญหาอะไรเราถึงเริ่มมาใช้พวกแชทบอทซึ่งเป็นสิ่งที่พี่ว่าคนขายของออนไลน์เขาใช้กันมาตั้งนานแล้วแต่เจ้าของธุรกิจร้านอาหารเนี่ยไม่ค่อยสนใจเดี๋ยวเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนเริ่มทำเพจเลยละกันแล้วก็เริ่มมีลูกค้าแบบทักเข้ามาสอบถามข้อมูลตอนนั้นมันยังไม่มีเซฟรีพลายมันยังไม่มีแชทบอทไม่มีอะไรเลยเราต้องพิมพ์ตอบเองพอเริ่มเยอะขึ้นมันเริ่มมีหลงตอบไม่ทันลืมอ่านเพราะว่างานอย่างอื่นมันก็มีถูกไหมพี่จากตอบเองมันเริ่มมีเซฟรีพลายมันเพิ่มความสะดวกขึ้นมาให้เรานิดนึงเรามีทั้ง Facebook Messenger แล้วก็มี LINE ซึ่ง LINE ก็เหมือนกัน LINE ก็มีเซฟรีพลายเหมือนกันเราพนักงานที่อยู่หน้าร้านก็จะเป็นคนตอบแล้วก็หลังจากที่มีเหมือนเข้าโปรโมชั่นกับแอปอื่นๆลูกค้าทักมาถามเยอะมากเลยเมนูอะไรสาขาตรงไหนบ้างทีเนี้ยพอมาเยอะขึ้นปุ๊บผมตอบไม่ทันหลังจากนั้นเป็นช่วงที่แชทบอทเข้ามาผมค่อยๆเริ่มจากเซตไปใน Messenger ก่อนเป็นปุ่มเมนูแล้วลูกค้าสามารถคลิกเลือกได้เองพอพ้นจากยุคนั้นไปปุ๊บมันเริ่มมีตัวคีย์เวิร์ดเข้ามาง่ายขึ้นเยอะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่ทักเข้ามาเขาไม่ได้ตามโฟลว์เขาพิมพ์เลยมาถึงปุ๊บพิมพ์หาเลยเดิมหลายๆครั้งใช่มันมีแบบท็อป5ร้านอยู่ที่ไหนเมนูมีอะไรบ้างช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างมีส่วนลดไหมอะไรเงี้ยเราก็เหมือนใช้จินตนาการนิดนึงถ้าเราเป็นลูกค้าเราอยากรู้อะไรเราก็ค่อยๆจัดกรุ๊ปปิ้งทำคำตอบเป็นเซตคำตอบขึ้นมาแล้วจนถึงทุกวันนี้แทบไม่ต้อง
ไปยุ่งอะไรกับมันเลยแค่คอยเช็คตอนปิดร้านคอยเช็คว่ามีคำตอบไหนไหมที่ตกหล่นคือบางวันแทบไม่มีเลยนะคิดเป็นประมาณ 1-2%เองพี่ 1-2% ที่ระบบตอบไม่ได้อยากร้องเรียนการบริการก็มีปุ่มให้เลือกผมเซตไว้เลยว่าถ้าสมมติมีการร้องเรียนปุ๊บลูกค้าคลิกลูกค้าพิมพ์มามันยิงเข้าไปที่อีเมลของผมเลยที่ผมเซตไว้ว่ามันมีคอมเพลนมานะเข้าไปดูเพราะเหมือนบางทีระบบมันไม่ได้แจ้งเตือนเราตลอดฉะนั้นหมายถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยแชทบอทมันก็คือเครื่องมือที่ปรับได้ตามที่เราต้องการแต่เราเองจะต้องมี requirement ที่ชัดเจนก่อนใช่ครับเพราะว่าอย่างเนเจอร์ของลูกค้าในแต่ละแอปของเราเองก็แตกต่างกันด้วยเหมือนกันถ้าเป็นใน Facebook ส่วนใหญ่คือเขาจะมาจากหลายๆที่ถูกไหมจากบล็อกเกอร์บ้างจากแบบสื่ออื่นๆบ้างเข้ามาเพื่อถามข้อมูลแต่ถ้าสมมติเป็นในไลน์อย่างเงี้ยเขามาเพื่อสั่งอาหารเพราะเราเซตเอาไว้แบบนั้นคือเราสามารถโยงพวกนี้ไปหาแอป Delivery ได้ด้วยเพราะว่าแอปแต่ละแอปมันมี Hot Link อยู่แล้วที่เวลาที่เราคลิกลิงก์เข้าไปตรงนี้สามารถเข้าไปถึงหน้าแอปแล้วไปถึงหน้าร้านเราเลยโดยที่ไม่โดน distract จากร้านอื่นๆโปรโมชั่นอื่นๆเพราะประเด็นคือถ้าเราบอกว่าสั่งเรือนเพชรสุกี้ผ่านไลน์แมนได้เลยแต่เราไม่ได้แปะลิงก์ของร้านไว้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือลูกค้าจะต้องออกจาก Facebook เปิดเข้าไลน์แมนก่อนที่จะเซิร์ชคำว่าเรือนเพชรก็จะเจอดีลลด 50% เจอ1แถม1ใช่แล้วก็โดนตกไปเรียบร้อยใช่คือที่เรายิงโฆษณาไปเงี้ยเราใส่ลิงก์ไว้ทั้งหมดเลยนะในโพสต์ทุกแอปทุกสาขาใส่ไปหมดลูกค้าเห็นปุ๊บสามารถคลิกปุ๊บเพื่อเข้าไปที่หน้าร้านได้เลยจบเริ่มยังไงสมมติเริ่มคนที่เขาอยากจะเริ่มทำแชทบอทของร้านตัวเองละจริงๆในตลาดมันมีหลายเจ้ามากเลยพี่ซึ่งแต่ละเจ้าเท่าที่ผมสังเกตเองนะแล้วก็เข้าไปดูข้อมูลเบื้องต้นทุกเจ้าแทบจะเหมือนกันหมดอย่างของพี่ใช้ของคนไทยของโอ๊ตใช้ของต่างประเทศซึ่งข้อดีของการที่ใช้ของต่างประเทศคือมันจะมีคอมมูนิตี้เป็นเหมือน Facebook Group หรือว่าเป็นทิวทอเรียลที่มันมีวิธีบอกว่ามีเทคนิคอะไรบ้างมันเวอร์ไวกว่ามันเจอลักษณะหลายแบบมากกว่าข้อมูลพวก tools มันก็จะเยอะกว่าแต่ของคนไทยก็ไม่ใช่ไม่ดีนะเขาก็จะปรับให้เหมาะกับนิสัยของคนไทยแต่ว่ามันอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้ลึกหรือทำได้เยอะมากกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของเราใช่ครับทีนี้พอมาลูกค้าเวลาทักมาในเพจมันก็จะลิงก์มาที่ตัวนี้ละเพราะว่าเราจับเอาไว้ถูกไหมก็จะเป็นเหมือนคำทักทายเบื้องต้นเรือนเพชรสุกี้ยินดีต้อนรับค่ะแล้วก็ไปตามโฟลว์ของมันอันนี้มันก็เหมือนเป็นแบบ drag and drop แล้วเราก็ใส่ฟังก์ชันลงไปใช่ครับอันนี้พอเข้ามาปุ๊บผมเซตไว้ให้ด้วยว่าให้มันติดแท็กเริ่มตั้งแต่เพศเลยเพศอะไรเพศชายเพศหญิงเพื่อที่จะเอาข้อมูลตัวนี้ไปใช้ต่อด้วยเวลาที่ทำโปรโมชั่นหรือว่าจะยิงบล็อดแคสต์ในของมินิแชทไปหาลูกค้าที่เคยทักแชทเรามามินิแชทมันก็สามารถยิงบล็อดแคสต์ได้ใช่ระบบมันบอกมันทำได้หลังจากเนี้ยผมก็มีแท็กอีกเป็น100เลยพี่เดี๋ยวผมให้พี่ต่อดูตรงนี้จะมีข้อมูลครับเพศอะไรใช้ภาษาอะไรทักเข้ามาตอนกี่โมงพอเราทำแบบนี้ปุ๊บนะสิ่งที่เราจะเห็นก็คือ demographic ของกลุ่ม target แล้วคร่าวๆใช่ซึ่งวันหนึ่งถ้าโอ๊ตจะไปยิงแอดเราสามารถเลือกกลุ่มอายุกับเพศได้ถูกละใช่ครับทีนี้กลับมาที่ตัวนี้ผมก็พิมพ์บอกไปเลยว่าลูกค้าสามารถพิมพ์ถามข้อมูลมาได้โดยตรงเลยนะโดยที่แบบไม่ต้องไปคลิกเหมือนที่พี่ต่อคลิกตอนนู้นคือถ้าสมมติว่ากดปุ่มมันก็จะไหลไปตามโฟลว์แต่ถ้าสมมติลูกค้าพิมพ์มาคีย์เวิร์ดจับทันทียกเว้นว่าคีย์เวิร์ดไม่จับแต่เราก็จะมีคอมเมนเตอร์ดูใช่ก็จะเป็นผมเองคอมเมนเตอร์แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเวลาดูทั้งวันเวลาที่เราว่างคือหลัง6 โมงเราก็จะกลับมาคอยดูว่ามีคำถามไหนไหมที่ระบบไม่ตอบตกหล่นแล้วเราค่อยไปพิมพ์เติมเองทีหลังอันนี้คือระบบคร่าวๆแต่ถ้าสมมุติว่าจะดูให้แบบลึกขึ้นอันนี้คือโฟลว์ที่หน้าตามันดูซับซ้อนขึ้นมากกว่าเดิมอันนี้คือทั้งหมดแล้วของโฟลว์อันนี้คือแค่โฟลว์เดียวผมมีแบบนี้เป็น10โฟลว์ทีนี้พอเขาพิมพ์มาผมจับคีย์เวิร์ดคือคีย์เวิร์ดต้องทำดักไว้ทุกทางด้วยนะพี่คือไม่ใช่ว่าแบบใช้คำเดียวแล้วจบคือดักไว้ให้หมดพิมพ์ผิดมีโอกาสพิมพ์ผิดเป็นคำไหนได้บ้างดักไว้ให้หมดบุฟเฟ่มีไม่เอกไม่มีไม่เอกบุ๊บแค่บุ๊บอย่างเดียวก็ติดแล้วพิมพ์ราคาเข้ามาก็ติดบุ๊บบางคนใช้บอลไม้สรุปอปลาเราค่อยๆเติมไปเรื่อยๆเพื่อให้อย่างน้อยถ้าสมมติเขาต้องการรู้เรื่องนี้ถึงแม้เขาพิมพ์ผิดระบบจับเจอแล้วก็นอกจากนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมได้มาจากการที่เข้าไปอยู่ในคอมมูนิตี้เราน่าจะเคยเจอเวลาที่เข้าไปในเพจบางเพจถามข้อมูลแล้วมันตอบซ้ำเพราะมันจับคีย์เวิร์ดคำเดิมเราพิมพ์เรื่องอื่นแต่มันมีคำนั้นอยู่ระบบมันก็ตอบคำนั้นมามันทำให้เรารู้สึกว่านี่เรากำลังคุยกับบอทอยู่ใช่ครับผมก็เลยใช้วิธีว่าลูกค้าทักมาตอนไหนให้มันติดแท็กเวลาเอาไว้แล้วเราให้สั่งให้บอทเว้นระยะเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงถ้าสมมติว่าเจอคำถามเดิมคีย์เวิร์ดเดิมไม่ต้องตอบใช่อย่างเนี้ยมันก็จะมีข้อมูลบอกว่าข้อมูลโปรโมชั่นมีสาขาอะไรบ้างราคาเท่าไหร่แล้วก็ใส่เหมือนเป็นเขาเรียกว่าดีเลย์ให้มันเหมือนว่าคนกำลังพิมพ์อยู่จริงๆใส่ไปสักพักหนึ่งพิมพ์เสร็จบล็อกหนึ่งมีรูปที่แบบเหมือนจุดเหมือนคนกำลังพิมพ์อยู่จนมาถึงตรงนี้ครับพี่จองที่นั่งดูเมนูคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการอันนี้คือข้อมูลที่เราอยากจะบอกเบื้องต้นอันนี้คือเหมือนข้อมูลเพิ่มเติมแล้วมันก็จะลิงก์ไปตามโฟลว์ของมันจองที่นั่งก็จะลิงก์เข้าไปที่หน้า Hungry Hub
ดูเมนูก็ไปที่เมนูเป็น PDF ที่เราเซฟเอาไว้บน Google Cloud แต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าลิงก์ไปเฉยๆอะเราไม่รู้ข้อมูลจริงๆว่าลูกค้าที่เข้ามาทักลูกค้าที่กดเข้าไปมีกี่คนผมก็เลยใช้อีกตัวหนึ่ง Bitly ทุกคนเคยใช้เป็นลิงก์เป็นลิงก์เราสามารถดูข้อมูลได้ว่าลูกค้าคลิกกี่คนแต่ละลิงก์คลิกกี่คนเราเห็นสถิติใช่บอกด้วยว่าเวลากี่โมงวันที่เท่าไหร่มาจากช่องทางไหนถ้าสมมติอยากรู้ละเอียดขนาดที่ว่าลูกค้าที่สั่ง Delivery ไปแอดกลับเข้ามากี่คนเราใช้แค่ลิงก์ต่างกันวัดได้เลยมันบอกได้ว่าในช่วงที่เราทำโปรโมชั่นนั้นๆมีคนคลิกลิงก์เพิ่มมากขึ้นไหมเป็นสมมติ Delivery Line Man ผมมีเซตเอาไว้เหมือนกันอยู่ในตรงนี้ครับเหมือนเดิมใส่คีย์เวิร์ดทั้งหมดให้เรียบร้อยดักไว้ให้หมดพิมพ์ถูกพิมพ์ผิดทีนี้เราเลือกเราเข้า Line Man ปึ๊บกดเข้าไปทีนี้ Line Man มันเป็นเหมือนลิงก์แยกกันในแต่ละสาขาแต่ละร้านผมก็ต้องทำให้หมดทุกอันแล้วเราก็จะรู้ด้วยว่าลูกค้ากดผ่านตรงเนี้ยสาขาไหนเยอะกว่าใช่รู้ได้จาก Bitly ที่ผมบอกไปเมื่อกี้อีกส่วนหนึ่งก็คือจากแท็กมีแท็ก Delivery แท็ก Line Man แท็กแยกสาขาเวลาพิมพ์สาขานี้ปุ๊บผมติดแท็กสาขานั้นเลยฉะนั้นลูกค้าแต่ละคนอาจจะโดนติดแท็กผู้ชายติดแท็กกดสั่ง Delivery ติดแท็ก Line Man เพราะมันก็ไปตามโฟลว์ลูกค้าไปเรื่อยเหมือนกับว่าเวลาเราเดินเข้าร้านมาพนักงานติดแท็กให้เราแต่ละแท็กยิ่งเรา engage กับแชทบอทเยอะเท่าไหร่ลูกค้าก็จะถูกติดแท็กยิ่งลูกค้าถูกติดแท็กเยอะความละเอียดของข้อมูลก็จะเยอะใช่ในทางกลับกันการที่ลูกค้าเข้ามาในแชทบอทเข้ามาเยอะๆมันก็ทำให้เราเหมือนมีข้อมูลมากขึ้นแล้วมันทำให้บอทเก่งขึ้นอันนี้เป็นตัวผมเองที่ผมลองเล่นที่บอกคือมันมีเพศชื่อเพศแล้วก็ภาษาที่ใช้ contact time ทักเข้ามาตอนกี่โมงแล้วก็ตัวนี้เป็นแท็กอันนี้คือแท็กที่มันเป็นเหมือนออโต้แท็กเข้าไปเลยออโต้แท็กเวลาที่เราถามไปแล้วเราถามเกี่ยวกับเรื่องไหนระบบมันติดแท็กให้อัตโนมัติเพราะว่าในแต่ละเรื่องผมติดแท็กไว้แล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องนั้นทีนี้ข้างล่างอย่างที่บอกคือมันมี time stamp ว่าเราพูดถึงเรื่องนั้นทักถึงเรื่องนั้นตอนกี่โมงแล้วก็ผมมีดีเลย์ไว้ว่าภายใน 2-3 ชั่วโมงไม่ต้องตอบนะคำถามเดิมอันนี้จะเห็นชัดทักมาบุฟเฟ่มีไหมมันขึ้นเองอัตโนมัติเลยมันตอบแล้วมันติดแท็กให้ด้วยส่วนมันมีอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้แล้วลูกค้าถามมาเยอะคือเรื่องโปรโมชั่นในแต่ละเดือนโปรโมชั่นมันไม่เหมือนกันวิธีที่ผมใช้คือผมใช้เป็นเหมือนเป็นการ์ดเบสเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันไหนยังมีต่อก็อยู่ต่ออันไหนไม่มีจำได้ที่เข้าไปกดดูแล้วเราปัดขวาดูได้ใช้วิธีเหมือนเป็นคาร์โซลปัดออกไปแล้วก็เวลาเราทำเยอะๆมันงงว่าไอ้โปรนี้มันยังมีอยู่ป่ะวะเราทำไว้ตอนไหนวะผมก็ติดไว้เลยว่าทำไว้ตอนวันที่เท่าไหร่จะได้คอยอัปเดตตัวเองด้วยว่าเราทำไปล่าสุดเมื่อวันนี้นะหลังจากวันนั้นมีโปรโมชั่นใหม่ไหมถ้ามีก็ไปใส่เพิ่มเราตั้งเวลาเปิดปิดโปรได้ไหมเดี๋ยวผมอีดิทให้ดูอันนี้ปุ่มลูกตกดปิดไปก็คือมันหายซ่อนเลยก็หายซ่อนไว้แต่ว่าไม่ได้ลบหายไปถ้าสมมุติจะเอากลับมาใหม่ก็แค่เปิดหรือใช้วิธีแค่ว่าเหมือน copy แยกเอาไว้ถ้าไม่ได้อยู่ในโฟลว์มันก็จะไม่ขึ้นโชว์ทำเหมือนเป็นกล่องแยกเอาไว้อันนี้ปิดอยู่นะพอเปิดใหม่ปุ๊บมันก็แค่ขึ้นมาแค่นั้นเลยเสียเวลาไม่กี่นาทีแล้วก็สามารถแก้ไขได้เรื่อยๆแล้วมันก็จะลิงก์ไปตามลิงก์ถ้าเป็นโปร Line Man ก็จะลิงก์ไปที่กล่อง Line Man อันเดิมที่เราดูเมื่อกี้2-3 ปีที่โอ๊ตเรียนรู้พัฒนาเรื่องเหล่านี้มามันช่วยอะไรกับร้านบ้าง1คือผมมองในแง่การเพิ่มยอดขายคือถ้าเป็นเรื่องของออนไลน์ Delivery ความเร็วคือสิ่งสำคัญถ้าสมมติเป็นตัวเราเวลาเราหิวมากๆไปถามข้อมูลเราไม่ได้ข้อมูลตอบกลับมาไม่มีคนตอบเปลี่ยนร้านเราเปลี่ยนร้านไปหาร้านอื่นยอดขายตอนนั้นหายไปละแต่พอเป็นแชทบอทไงพี่เวลาที่ลูกค้าทักเข้าไปได้รับการตอบกลับไม่เกิน5 วิเราเซตระบบทุกอย่างไว้หมดแล้วเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจ customer journey ลูกค้าอย่างละเอียดจริงๆก่อนนะใช่คือผมใช้เวลาเกือบปีเพื่อไปนั่งไล่ดูว่าลูกค้าที่ทักเข้ามาเขาทักเรื่องอะไรบ้างวิธีการทักวิธีการถามเขาถามแบบไหนบ้างลูกค้าต่างคนวิธีการก็ต่างกันละถ้าวิธีการต่างกันเราก็ต้องไปเซิร์ฟลูกค้าทุกคนเราต้องไปนั่งแก้ทุกคืนจริงๆคือแก้ทุกคืนนะช่วงนี้ถ้ามีเวลาว่างผมนั่งแก้ทุกคืนแต่พอเราเข้าใจภาพรวมตอนแก้มันเป็นเรื่องดีเทลแล้วมันไม่ได้ยากใช่2คือเราได้รู้จักลูกค้ามากขึ้นจากเวลาที่ลูกค้าถามมาแล้วเราติดแท็กแล้วเราสามารถเอาตัวนี้ไปทำเป็นโปรโมชั่นอื่นๆได้ด้วยคือถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากจะสั่งอาหารเราก็แค่สั่งบอทให้โยงที่ Line OA แล้วก็ใน Line OA เรามีทั้งหมด4 สาขาแต่ละสาขามีมือถือคนละ1 เครื่องมี Account Line ซึ่งผูกกับ Line OA ไว้ทีนี้เวลาลูกค้าเข้าไปถามปุ๊บเขาแค่บอกว่าจะสั่งสาขาไหนบอกปุ๊บพนักงานสาขานั้นเป็นคนเข้ามารับไม้ต่อคือเมื่อก่อนผมใช้วิธีว่าแบบเป็นเพื่อนกับเราแถมเก๊กฮวย1 แก้วซึ่งมันไม่เวิร์กแต่พอเป็นแบบนี้มันเวิร์กขึ้นเพราะว่าเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริงๆลูกค้าไม่ได้ต้องการเก๊กฮวยลูกค้าต้องการแบบอยากรู้ข้อมูลอยากจะจองที่นั่งอยากจะดูเมนูแล้วเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการในขณะเดียวกันเราก็ได้ฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้นด้วยสุดท้ายอยากให้โอ๊ต
ฝากอะไรถึงเจ้าของร้านอาหารที่ยังกลัวกับการใช้เรื่องพวกนี้บ้างเอาจริงๆผมมองว่าความกลัวเป็นส่วนหนึ่งความขี้เกียจเป็นอีกส่วนหนึ่งคือตอนแรกผมรู้สึกขี้เกียจมากที่ต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้เพราะมันเสียเวลาแต่พอได้ทำไปจริงๆมันสามารถแก้ปัญหาให้กับเราได้มันช่วยในเรื่องของยอดขายได้ช่วยในเรื่องของเวลาที่เราสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้มันประหยัดงบเราได้เยอะมากๆในการที่เราสามารถ allocate งบตรงนี้ไปทำอย่างอื่นแต่แน่นอนว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันก็ไม่ใช่ฟรีมันก็มีค่าใช้จ่ายครับเบื้องต้นเขาให้ทดลองใช้ฟรีก่อนแต่ว่าถ้าสมมติว่ามี contact register เข้ามาในระบบของเรามากขึ้นแสดงว่าคุณใช้แล้วมันเวิร์กนี่เขาก็จะมีการเก็บเป็นขั้นบันไดแต่สุดท้ายก็ถูกกว่าจ้างพนักงาน1 คนอยู่ดีคือจริงๆผมเสียเดือนละ1,000เองพี่การันตีไหมว่าทุกคนเรียนรู้เรื่องพวกนี้ได้เองใช้เวลานิดหน่อยแต่สามารถเรียนรู้ได้เองถ้าสมมติว่ามีพื้นฐานเรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องของภาษาอะไรเงี้ยไม่ยากเลยซึ่งถ้าใครเคยยิงแอด Facebook เองอยู่แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากละไม่ต่างกันเลยอาจจะต้องมาเรียนรู้ใหม่นิดหน่อยแต่ว่าพอเวลาเราเข้าใจคอนเซ็ปต์เบื้องต้นแล้วครับเราสามารถไปต่อได้เองมันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นิดหน่อยแหละแต่ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้เข้าใจถ้าฟังมาถึงตรงนี้นะครับแล้วยังไม่เข้าใจหรือรู้สึกว่ามันยากเกินไปหรือเปล่าผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยหยิบมือถือขึ้นมาแล้วเปิด Facebook Search ว่าเรือนเพชรสุกี้แล้วอยากให้ลองไปเล่นดูแล้วจะเข้าใจสิ่งที่ผมกับโอ๊ตพูดมาทั้งหมดเลยว่าเฮ้ยเสียเวลาทำตรงนี้หน่อยนึงเรียนรู้เรื่อง customer journey หรือประสบการณ์ของลูกค้าสักหน่อยนึงแล้วลองมาเขียน flow เรื่องแชทบอทกันผมว่าจะช่วยร้านอาหารทุกคนได้เยอะมากอย่างที่บอกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่สำหรับเจ้าของร้านอาหารอาจจะยากในการเรียนรู้หน่อยแต่อย่างที่โอ๊ตเขาพูดว่าไม่ยากเกินกว่าความตั้งใจของเราหรอกเราเอาชนะความขี้เกียจของเราให้ได้แล้วเราจะสบายในอนาคตข้างหน้าจริงๆก็อยากจะฝากไว้ด้วยว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและที่สำคัญที่สุดคือช่วยเพิ่มยอดขายให้กับร้านด้วยแล้วทำให้ประสบการณ์ลูกค้าเขาดีขึ้นอย่างที่เรือนเพชรสุกี้ทำเดี๋ยวถ้าเกิดหลังจากนี้ผมไปเจอใครทำร้านอาหารที่เขามีความเก่งในเรื่องไหนเฉพาะเนี่ยเดี๋ยวเราจะชวนเขามาทำคอนเทนต์แบบนี้กันนะครับก็ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องต่อเพนกวิน Facebook YouTube TikTok ในทุกช่องทางด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปคุยกับร้านไหนอย่าลืมติดตามกัน